วัสดีครับวันนี้ก็อยากมาชวนคุยแล้วก็อยากให้ลองใช้ AI ตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า DeepSeek นะครับ DeepSeek คืออะไรก็เป็นอ่า AI แบบ LLM เนาะใครไม่เข้าใจก็เหมือนกับ ChatGPT หรือไม่ก็Google Gemini ก็คือเราสามารถพิมพ์คำถามเข้าไปแล้วตัว AI ก็จะ generate คำตอบขึ้นมาเนาะไอตัวเนี้ยมันดียังไงนะครับ DeepSeek เนี่ยก็คือ1นะครับมันเป็นของคนจีนนะครับแล้วไอคะแนนเนาะมาดูคะแนนที่เขาวัดโมเดลมาเนี่ยนะครับเทียบกับ ChatGPT นะครับก็จะเป็น OpenAI O1 แล้วกันเนาะมินินะครับคะแนนเนี่ยก็จะเยอะกว่าตัวR1 แบบว่า1.5 บิลเลียนนะครับแต่ถ้าเป็นตัว70บิลเลียนเนี่ยนะครับตัวOpenAI O1 เนี่ยนะครับก็ชนะนิดนึงนะครับแต่อยากให้ดูนะครับว่า70บิลเลียนกับตัว OpenAI O1 เนี่ยคะแนนเนี่ยบางอย่างเนี่ยก็มีแพ้นะครับตัวDeepSeek เนี่ยชนะนะครับทีนี้ที่เราอยากจะพูดในวันนี้ก็คือถ้าเราอยากจะเอาโมเดลเนาะ DeepSeek เนี่ยเอามารันในระดับ local รันในเครื่องตัวเองนะครับทำได้ไหมนะครับทำได้เพราะว่าตัว DeepSeek เองเนี่ยเขามีจำนวนพารามิเตอร์เนี่ยเนาะก็ 1.5b เนี่ยหรือ 7b เนี่ยก็สามารถรันบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่โน้ตบุ๊กธรรมดาเลยนะครับแรม16กิกอะไรอย่างเงี้ยเนาะการ์ดจอไม่ต้องมีก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองทำให้ดูนะครับว่ามันสามารถเอา LLM DeepSeek R1 เอามารันในเครื่อง local ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูสเปคเครื่องผมนิดนึงนะครับเครื่องผมนะครับเป็น i5 Gen 12นะครับแรม24กิกนะโอเคเริ่มกันเลยนะครับวิธีการที่เราจะเอา DeepSeek มารันในเครื่อง local เนี่ยนะครับแบบไม่ต้องเสียเงินใช้ ChatGPT ละรันเครื่องเราเองเพื่อความปลอดภัยไม่อยากแชร์ Data ให้ใครหรือแบบไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถใช้งานได้นะครับเราอย่างแรกครับผมเราต้องไปโหลดตัว orama.com มาก่อนนะครับ orama.com เนี่ยมันเป็น Open Source นะครับที่ตัวเขาเนี่ยนะครับรวมสภาพแวดล้อมนะครับหรือ environment ที่สามารถรัน LLM บนเครื่องเราได้นะครับเราเข้ามาที่เว็บนี้นะฮะ orama.com นะครับกดดาวน์โหลดเนาะเราก็เลือกแพลตฟอร์มเป็น Windows กดดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับที่เครื่องผมทำเรียบร้อยแล้วก็พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็มาใช้วิธีใช้เราก็เข้าไปที่ Start พิมพ์คำสั่ง cmd enter เนาะเราก็รันพิมพ์คำสั่ง orama version ก็จะเห็นนะครับว่าเครื่องผมเนี่ยติดตั้ง orama version 0.5.7 ไว้เรียบร้อยละแสดงว่าใช้งานได้นะครับสเต็ปต่อมานะครับเรามี orama ละเราต้องไปโหลดโมเดลของ DeepSeek มาใช้นะครับเราก็เข้าไปที่เว็บ orama.com นะครับเข้าไปที่โมเดลเขาจะมีโมเดลแบบ local ให้เราเลือกโหลดหลายตัวแต่วันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือ DeepSeek R1 เนาะที่เป็นของคนจีนนะครับกดเข้าไปนะครับตัว DeepSeek R1 เนี่ยนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราอยากจะโหลดตัวโมเดลใหญ่ขนาดไหน 1.5 บิลเลียน 7 บิลเลียน 8 บิลเลียนขนาดมันก็จะใหญ่ขึ้นตามตัวเห็นไหมครับ 671B ก็คือ404กิกเนาะยิ่งโมเดลใหญ่มันก็จะฉลาดขึ้นตอบคำถามได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้นเก่งขึ้นแต่ก็มากับการแลกมาด้วยการที่ใช้ CPU มากขึ้นการกินแรมมากขึ้น
เนาะอ่าส่วนตัวผมเนี่ย1.5B เนี่ยมันเล็กมากแล้วก็เร็วมาก แต่ในความรู้สึกผมเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่ามันตอบคำถามได้ไม่โอเคก็เลยคิดว่าถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยเล่นเป็น 7B ดีกว่าแล้วก็ 7B เนี่ยเขา 4.7 กิกเครื่องผมโน้ตบุ๊ก i5 Gen 12 แรม 24 กิกรันได้ลื่นๆไม่ใช่รันได้แต่อาจจะช้านิดนึงนะครับโอเคแล้วถ้าเราอยากจะโหลดโมเดลมาทำไงเราก็เลือกเป็นสมมุติเราเลือกเป็น 7B เนาะแล้วก็กดตรงนี้ครับผมเลือก Command เนาะ Orama DeepSeek R1 นะครับเดี๋ยวก็เลือกสมมติเลือกเป็น7 7B นะครับเลือกโมเดลว่าเป็น 7B นะครับcopy นะครับ copy แล้วก็มาพาสที่ตรงนี้กด enter นะครับแล้วก็มันก็จะติดตั้งตัว DeepSeek โมเดลมาให้นะครับเทสนะครับพิมพ์คำสั่ง Orama list นะครับที่เครื่องผมเนี่ยก็จะมี DeepSeek 2 เวอร์ชันเนาะก็ตัว7 billion กับ 1.5 billion อย่างที่บอกนะครับ 1.5 billion เนี่ยมันไม่ค่อยโอเคผมลองใช้ละก็แนะนำเป็น7 billion เราอยากจะลองรัน DeepSeek R1 7 billion ทำไงก็ Orama run DeepSeek R1 7 billion รอสักครู่นะครับเรียบร้อยเราก็พิมพ์คุยกับเขาได้เลยนะฮะให้เขาก็พิมพ์ตอบกลับมา hello เนาะทีนี้เดี๋ยวเราลองตั้งคำถามที่น่าสนใจขึ้นนะผมลองลิสต์คำถามมาแล้วนะครับผมจะถามเขาว่าให้ออกแบบทริปเที่ยวรอบโลกใน30 วันเนาะคิดให้หน่อยplease help to plan 30 day เนาะแล้วก็ round the world trip by airplane กด enter จุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับตอนนี้ที่เครื่องผมเนี่ยกำลังประมวลผลอยู่นะครับหนักไหมมาดูกันนะครับโอ้โอเคจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เครื่องเนี่ยรัน CPU เนี่ยนะครับทำงานแล้ว 40% นะครับแรมนะฮะกินไป12 กิกนะครับมีการประมวลการ์ดจอด้วยไม่การ์ดจอนี้น่าจะเป็นอัด OBS แต่หลักๆเนี่ยก็คือกิน CPU กับ Memory ทีนี้ผมอยากจะตั้งคำถามเดียวกันเนาะแล้วไปถามที่ ChatGPT นะครับคำถามเดียวกันเลยนะครับว่าอันนี้เราเทียบกับตัวรันของ local เองไม่ได้หรอกนะเพราะว่าChatGPT เนาะเขาก็ใช้ CPU นู่นนี่นั่นสเปคขั้นเทพตัวคอมพิวเตอร์ระดับโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยมันเทียบสเปคเขาไม่ได้อยู่นะก็จะเห็นนะครับว่าคำตอบเขาคิดมาเลยว่าแต่ละวันเนี่ยเราต้องบินไปไหนบ้างนู่นนี่นั่นในสัปดาห์ที่2บินไปไหนสัปดาห์ที่3ไปเที่ยวอะไรเนาะมีโตเกียวสัปดาห์ที่4ไปนอร์ทอเมริกานะเขาก็เจเนเรตมาให้จนถึงวันที่30นะครับเขามีการให้ทิปด้วยนะว่าจะเดินทางนะต้องทำไงบ้างปัญหาสุขภาพนู่นนี่นะลองไปดูตัวโอรามะครับไม่ใช่ตัว DeepSeek นะครับ DeepSeek เนี่ยนะครับเท่าที่อ่านดูนะครับก็ยังประมวลผลไม่เสร็จนะครับแต่ก็เขาก็จะตอบมาว่าคือคำตอบเขาเขาค่อนข้างที่จะบอกว่าอธิบายยังไม่ได้เขาจะไม่ได้เน้นเป็นเหมือนกับหาคำตอบให้เราเลยเนาะเขาจะตอบว่าคุณจะวางแผนเที่ยว30 วันเนี่ยคุณก็ต้องบอกก่อนสิว่าคุณจะบินจากไหนไปไหนก็คือเขาถามถึงรายละเอียดต่าง
เนาะแล้วก็บอกมาด้วยว่าแต่ละประเทศอยากจะอยู่กี่วันอะไรเงี้ยนะเขาก็จะมีการแนะนำเราแล้วเขาก็สุดท้ายก็มีการวางแผนขึ้นมาคร่าวๆนะว่าวันที่1เนี่ยไปเจแปน1-5วันที่6 ถึง 10ไปเยอรมัน11 ถึง 15ไป USA เนาะเขาก็จะคิดมานะครับทีนี้ผมจะลองถามเขาต่อนะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของพวก ChatGPT อยู่แล้วเนาะก็คือมันจะใช้ความรู้ก่อนหน้านะฮะก็คือตอนนี้เรากำลังคุยกับเขาเรื่องวางแผนเที่ยว30วันใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมคุยกับเขาต่อได้เช่นผมพิมพ์ว่า how much does it cost นะครับค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่ไปเที่ยวรอบๆ30วันเห็นไหมฮะเขาก็จะเข้าใจบริบทที่เรากำลังสื่อสารว่าเนี่ย30วันนะมันมีค่าใช้จ่ายเท่านั้นเท่านี้อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่ตัว Chat GPT มันทำได้อยู่แล้วนะครับมันเก่งอยู่แล้วล่ะเห็นไหมเขาก็จะสรุปค่าเดินทางค่าอาหารค่าทัวร์ค่าอะไรก็แล้วแต่มาให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องผมบ้างเครื่องผมถามมาก่อนยังไม่เสร็จอีกนะฮะก็26วางแผนเที่ยว26 ถึง 30วันมานะครับส่วนของ ChatGPT เนี่ยเขาก็คำนวณราคามาให้แล้วนะครับค่าเดินทางบัดเจ็ตมีการบอกด้วยนะว่าไปเที่ยวแบบประหยัดเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อวันเท่าไหร่ mid range เนาะระดับกลางเท่าไหร่ลักชูนะครับใช้เงินเท่าไหร่นะครับนี่มันพูดว่าการทานสปอร์ตเนี่ยถ้าไปลักชูนี่ก็คือใช้ private jet เนาะ private car สุดยอด very good โอเคเสร็จละอันนี้เป็นคำถามแรกใช่ไหมว่าวางแผนเที่ยวนะครับอันนี้เขาก็เที่ยววางแผนเที่ยวมาให้รอบโลกนะครับทีนี้ผมก็ถามคำถามเดิมเนาะที่ถามใน ChatGPT how much does it cost อันนี้เขาก็จะประมวลผลมานะครับจะเห็นนะฮะว่าอันนี้ก็ใช้ความรู้ก่อนหน้าเข้ามาช่วยนะครับในการสื่อสารของเราก็คือมันรู้นะว่าเรากำลังคุยกันเรื่องวางแผนเที่ยว30วันรอบโลกมันก็กำลังคำนวณมานะครับแต่ก็เหมือนเดิมครับดีลาเนาะเขาก็จะพูดว่าคุณก็ต้องบอกมาซะว่าคอร์สที่เข้ามาเนี่ยเนาะมันมีความหลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟล์เนาะเรื่องของการจองเนาะมันก็จะให้เหตุผลมาก่อนไม่เหมือนกับ ChatGPT ที่มาถึงฝันโป้งมาเป็นตัวเลขอย่างนี้ให้เราสรุปมาเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยมันโอเคนะถ้าเทียบกับGoogle Gemini ที่ถามอะไรไปก็ไม่ทำก็คือโยนคำตอบว่าเหมือนกับให้แต่แนวทางแล้วก็ไปหาคำตอบเอาเองอะไรเงี้ยผมแชท Google Gemini เนี่ยไม่ชอบไม่ใช้เลยนะครับเดี๋ยวรอคำตอบเขาสักครู่นะครับอันนี้นานเลยนะฮะยังไม่ได้คำตอบนะเดี๋ยวอาจจะมีการตัดคลิปไปบ้างมานะครับน้องก็ให้คำตอบเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับน้องก็จะบอกว่าค่าเดินทางค่าเครื่องบินค่าอาหารค่าทำกิจกรรมประมาณไหนนะครับเขาก็จะบอกอยู่ดีนะว่าการที่จะคิดค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นแค่ค่าเฉลี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องของความรักชูของรีสอร์ทนู่นนี่นั่นมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับอันนี้ก็โอเคฟังดู make sense ดีเนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองให้เขาเขียนโค้ดภาษา Java เนาะ create Java code CRUD เนาะ create read update read นะครับเดี๋ยวให้ตัวDeepSeek เนาะรันก่อนนะครับcreate Java code นะครับอันนี้ ChatGPT โดยรวมอย่างไง ChatGPT มันต้องเร็วกว่าอยู่แล้วล่ะนะครับเขาก็สร้างโค้ดต่างๆต่อฐานข้อมูลให้อย่างสวยงามรวดเร็วนะครับ very good นะครับ ChatGPT ส่วนไอ้นี่ยังเงียบอยู่เลยเนาะยังคิดอยู่เลยคิดหนักด้วยเนาะ
อันนี้ก็ให้ดูค่าเวลานะฮะว่าตอนนี้ CPU ประมวลผลเต็มที่เลยนะครับพัดลมหมุนไปนะครับอันนี้ก็ต้องทำใจเนาะว่าเราใช้คอมเรารันนะครับมันก็อาจจะไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวไปดู ChatGPT ครับผม ChatGPT ก็เขียนโค้ดให้เราอยู่หลักๆดูโค้ดของ ChatGPT เนี่ยเขาก็จะใช้ตัว java.sql นะครับมาทำเป็น driver ต่อฐานข้อมูลแล้วก็ใช้ java util.scanner นะครับทำการรับค่าทางคีย์บอร์ดเนาะโดยเขาก็ทำเป็นหน้าจอ DOS ธรรมดาเนาะ system.out เนาะว่ากด1 create ฐานข้อมูลกด2 read อะไรเงี้ยแล้วเขาน่ารักอีกอย่างเขาทำ create database ให้ด้วยนะครับเขายกตัวอย่างว่าเขาสร้างฐานข้อมูล people ให้นะครับเป็นโค้ดที่พร้อมใช้ครับใช้งานได้ถ้าเราจะให้มันมี UI เราอาจต้องพิมพ์คำสั่งพร้อมที่มากกว่านี้โหลดเป็นไง DeepSeek ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะก็อธิบายไปเนาะว่าฉันจะทำฐานข้อมูลนะ create read update delete เนี่ยนะแล้วก็จะต่อ JDBC นะครับสุดท้ายมันจะได้โค้ดไหมอยากรู้แค่นี้แหละมีการถามเราเนอะว่าอยากจะเป็นคาร์ดเนี่ยเป็นสร้างเป็น UI ไหมนะมีเก็บข้อมูลเป็นอะไรนะมีการรอบครอบนะมีการบอกว่าฐานข้อมูลจะเชื่อมต่อเนี่ยเป็น SQL เปล่าเนาะ SQL Server ไหมSSMS เนี่ยอันนี้เขาว่าบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะสร้างเป็น UI เนาะโดยใช้ JTable เนาะแล้วก็มีฟิลดังต่อไปนี้นะครับมีปุ่ม edit นะครับมายังโค้ดยังไม่มาเนาะยังไม่มาเขาแค่แจ้งว่าเดี๋ยว CRUD เนี่ยฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับมี create ก็สร้างฐานข้อมูลนะครับก็คือพิมพ์ key เนาะพิมพ์ข้อมูล user read นะครับดึงข้อมูล user ทั้งหมด update แล้วมีปุ่ม edit มีปุ่ม delete นะครับสำหรับเชื่อมฐานข้อมูลนั้นเขาบอกว่าก็จะใช้ statement ที่อยู่ที่ Java 7 ขึ้นไปนะพิมพ์มาตั้งนานยังไม่เห็นโค้ดเลยมีการใช้ exception ด้วยนะบอกว่ามันต้องมี SQL exception เนาะในกรณีที่เขียน SQL ผิดและต่อไปฉันก็จะtest code เนาะที่มี UI สรุปผมยังไม่เห็นโค้ดพี่เลยมาแล้วครับผมเขาสร้างโค้ดให้ละอย่างที่บอกนะความเร็วต่างๆเขาก็จะช้าหน่อยนะครับนี่อันนี้เขาใช้เป็น Java AWT เนาะแล้วก็ Java Xswing เนาะสร้างเป็น UI ให้ด้วยใส่ในหน้าต่างJFrame นี่ใส่ exit on code เรียบร้อยอันนี้คือสร้างหน้าต่างต่อไปอันนี้เขาสร้าง method เนาะในการเพิ่มข้อมูลในฐานข้อมูลโดยรวมมันน่าจะใช้งานได้แต่มันช้าไปหน่อยแต่ถ้าคอมเราสเปคแรงๆเนาะมีการ์ดจอเนาะก็น่าสนใจไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเนาะเดี๋ยวขออนุญาตสคริปต์ไปอีกช่วงแล้วกันนะครับโอเคใช้เวลาเกือบ20 นาทีนะครับผมในการหาคำตอบน้องประมวลผลดูจากโค้ดเลยแล้วกันนะอันนี้รีวิวโค้ดคร่าวๆอย่างแรกคือน้องคิดอะไรที่มันวุ่นวายมากแต่มันน่าจะรันได้เหมือนกันนะอันนี้ไม่ได้ก๊อปโค้ดมา
แล้วลองไปเทสนะครับว่ามันรันได้หรือเปล่าแต่อยากให้เห็นว่าการเขียนโค้ดของน้องเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันยังโอเคอยู่นะว่าcreate database add พวกเนี้ยโอเคมันเป็นโค้ดที่ใช้เราก็จำเป็นเนาะแต่ตั้งแต่ตรงเนี้ยน้องเริ่มละน้องทำการ override method ต่างๆ get component จะ override เพื่อเนี่ยคุณจะ override มันทำไมเสียเวลา init component อีก override ไป override ทุกอย่างพวกนี้มันเหมือนกับอะไรไอ้ delete data นี่ใช่โอเคแต่บางอย่างมันเหมือนกับมัน override เพื่ออะไรมันเสียเวลามันเหมือนกับเราสั่งให้ทำอย่างนึงแล้วมันก็ไปทำมาเป็น10อย่างกวาดมากลัวเด็กเหมือนกับกลัวคำตอบไม่ถูกใจทำมาให้หมดประมวลผลก็เลยเยอะแล้วมีการให้ทิปด้วยนะว่าจะจัดการ handling connect ยังไงเนาะจัดการ statement อย่างไรอะไรพวกเนี้ยโอ้ขอบคุณมากแต่ใช้เวลา20นาทีนะมันนานไปนิดเทียบกับ ChatGPT ที่ถามปุ๊บได้คำตอบแล้วก็ให้มาแต่เนื้ออันนี้ต่างกันเยอะทีนี้ผมมีคำถามอยู่2ข้ออันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แอดวานซ์แล้วก็คือใช้เป็นภาษาไทยผมสปอยเลยแล้วกันเนาะคำถามนี้นะครับรถคันหนึ่งมีมวล M เคลื่อนที่ตามถนนราบพบว่าเมื่อถนนแห้งคนขับจะสามารถเบรกให้หยุดได้ในระยะเวลา10เมตรถามว่าถ้าถนนเปียกมีรถ 2M คนขับสามารถเบรกให้หยุดในระยะทางกี่เมตรเนาะถ้าขณะเปียกจะทำให้ค่าสัมประสิทธิ์แรงทานลดลงครึ่งนึงของถนนแห้งนะครับคำถามเนี้ยตัว ChatGPT เนี่ยตอบถูกเนาะก็คือ20เมตรนะครับเดี๋ยวลองใช้ ChatGPT ถามเลยแล้วกันอันเนี้ยเร็วนะครับส่วนถ้าคำถามเนี้ยใช้ตัว DeepSeek นะครับก็ตอบได้เหมือนกันนะตอบ20เมตรแต่ใช้เวลาในการประมวลผลนานมากเนาะแล้วน้องก็จะคิดวิเคราะห์ไปต่างๆนานาแบบมันเสียเวลานะครับถ้าเทียบกับตัว ChatGPT ที่เขาไปที่ point ของโจทย์เลยแล้วมันได้คำตอบมาเลยตัว ChatGPT เก่งกว่าเยอะนะครับถ้าเทียบกันก็คือ20เมตรใช่ไหมคำตอบเดี๋ยวพองรันให้ copy เนี่ยเขาจะประมวลผลละซึ่งนานมากนะครับกว่าจะได้คำตอบนะครับก็ใช้เวลาประมาณ20นาทีนะครับเดี๋ยวสคริปต์เลยซับก็มาหาคำตอบน้องก็ตอบว่าระยะทางที่มันเคลื่อนที่ได้ก็คือ10เมตรแต่มันดับเบิลเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ20เมตรก็ถูกนะก็ติดที่น้องประมวลผลช้าไปหน่อยนะครับทีนี้อีกข้อนี้ยากจริงๆก็ไม่ยากเนาะก็หาสมการกำลัง2นะครับ ChatGPT ตอบถูกนะครับข้อนี้แต่พอตัว DeepSeek 7 billion ตอบผิดนะครับลองประมวลผลแข่งกันนะครับโจทย์เขาบอกว่าไงฮะหาค่า k ที่เป็นจำนวนเต็มเนาะมันก็จะหาที่เป็นทศนิยมนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายหาค่า k ที่ไม่เป็นจำนวนจริงก็คือ18เนาะทั้งหมดที่ทำให้ไม่เป็นจำนวนจริงคือ18ซึ่งถูกต้องนะครับส่วนDeepSeek คิดอยู่นะครับก็รอตอบก็กลับมานะครับผม
โดยสรุปนะครับคำถามข้อนี้น้องตอบถูกเนาะก็คือหาค่า k เนาะก็ตอบมาว่าได้18เท่ากันนะครับถูกต้องก็สรุปนะครับโดยรวมเนี่ยตัว DeepSeek เนี่ยก็ก็เก่งนะครับเก่งมากๆระดับหนึ่งเลยเนาะเราจุดเด่นของเขาก็คือมันโมเดลของเขาเนี่ยมีจำนวนพารามิเตอร์น้อยกว่า Open AI เยอะเลยแต่ได้รับผลเขาเรียกผลคำตอบการคำนวณต่างๆเนี่ยก็อาจจะแย่น้อยกว่านะครับแต่เขาเรียกอะไรความสมอลการกินรีซอสต่างๆมันน้อยกว่ามากเลยเนาะถ้าเทียบกับตัว OpenAI เอง ChatGPT เองนะครับเนี่ยฮะเขาจะบอกว่าโมเดล 1.5B ของเขาเนี่ย Amazing มากเนาะก็คือมีความถูกต้องเนี่ย 83.9 นะที่ทดสอบ MAT 500นะฮะจนไปถึงตัวใหญ่สุดของเขาเนี่ยนะฮะตัว70 บิลเลียนเนี่ยก็คือความถูกต้องของคณิตศาสตร์เนี่ย 94.5 นะครับก็เจ๋งดีนะครับก็อยากให้ลองใช้กันดูนะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย